ตัวอย่างอันนี้นะครับให้หาลิมิตของ log x หารด้วย x ลบ1นะครับก็เริ่มต้นเราลองแทนค่าดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่า x ของเราเข้าใกล้1ถ้าเราลองแทนค่าเข้าไปนะครับเราก็จะได้กลายเป็น log ของ1ซึ่งมีค่าเท่ากับ0นะครับหารด้วย x ลบ1ซึ่ง x ของเราเข้าใกล้1นะครับดังนั้น x ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับ0ดังนั้นฟอร์มนี้เป็นฟอร์มอยู่ในรูปฟอร์มของ0ส่วน0นะครับทำให้เราสามารถ apply โลปิตานได้ทันทีนะครับดังนั้นเราก็ทำการ apply โลปิตานเข้าไปนะครับลิมิตของ log x หารด้วย x ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้1นะครับซึ่งก็ฟอร์มนี้อยู่ในรูปของ0ส่วน0นะครับดังนั้นเราก็เลย apply โลปิตานเข้าไป diff log x ได้เป็น1ส่วนด้วย x หารด้วย diff x ลบ1ได้1นะครับเมื่อ x เข้าใกล้1พอถึงตรงนี้นะครับจัดรูปนิดนึงนะครับเราก็จะได้เป็นลิมิตของ1ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้1ซึ่งลิมิตของตัวนี้นะครับเราสามารถแทนค่าแล้วก็หาคำตอบได้เลยนะครับซึ่งก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน1หรือก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับตัวถัดมานะครับหาลิมิตของ tan x ลบ x หารด้วย x กำลัง3เมื่อ x เข้าใกล้0นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเราลองแทนค่าดูก่อนนะครับ x ของเราเข้าใกล้0แทน0มีค่าเท่ากับ0นะครับก็กลายเป็น0ลบ0เพราะฉะนั้นตัวเศษเข้าใกล้0ตัวส่วนก็เข้าใกล้0อีกเหมือนกันนะครับดังนั้นรูปฟอร์มอันนี้อยู่ในรูปฟอร์มของ0ส่วน0นะฮะเราก็ apply โลปิตานเข้าไปก็ apply โลปิตานนะครับ diff tan ได้เป็นเศษกำลัง2ลบ1นะครับหารด้วย 3x ยกกำลัง2เมื่อ x เข้าใกล้0พอถึงตรงนี้นะครับลองแทนค่าลงไปนะครับก็เซก0เซกคือ1ส่วน cos ถูกไหมครับซึ่ง1ส่วน cos เนี่ยมันมีค่าเป็น1ส่วน cos 0นะครับมันมีค่าเป็น1นั่นเองนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราลองแทนค่าลงไปไอ้เจ้าตรงนี้เราก็จะได้กลายเป็น0ส่วนด้วย0นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังสามารถที่จะ apply โลปิตานเข้าไปได้อีกนะฮะก็เดี๋ยวเราลอง apply โลปิตานเข้าไปอีกนะครับก็ถ้าเรา apply โลปิตานเราก็จะได้กลายเป็น diff sec กำลัง2ได้กลายเป็น2 sec แล้วก็อย่าลืม diff ไส้ด้วยนะครับ diff sec ได้เป็น sec tan diff ลบ1ได้0นะครับหารด้วย diff 3x กำลัง2ได้กลายเป็น 6x เมื่อ x เข้าใกล้0นะครับพอถึงตรงนี้ลองทำการจัดรูปนะครับผมพยายามเปลี่ยนไอ้เจ้า sec กับ tan เนี่ยให้อยู่ในรูปของ sin กับ cos ก็จัดรูปนะครับ2ตัด6เหลือ3 sec x เรามีอยู่2ตัวนะครับ sec x ก็คือ1ส่วน cos นะครับก็เป็น1ส่วน cos กำลัง 2x tan ก็คือเป็น sin x ส่วนด้วย cos x นะครับแล้วก็ข้างล่างทั้งหมดมันหารด้วย x นะครับก็ผมเอา x ไปแปะรวมไว้กับ3อันนี้เมื่อ x เข้าใกล้0นะครับผมก็ทำการกรุ๊ปก่อนนะครับเอา sin กับ x เนี่ยมาไว้ด้วยกันนะครับก็จะได้กลายเป็นลิมิตของ sin x ส่วนด้วย x คูณอยู่กับ1ส่วน3 cos กำลัง 3x นะครับทั้งหมดทั้งมวลเมื่อ x เข้าใกล้0เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้เราก็สามารถ take limit เข้าไปได้เลยนะฮะซึ่งเราก็จะได้กลายเป็นลิมิตของ sin x ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้0ก็คือมีค่าเท่ากับ1นะครับก้อนข้างหลังเป็นลิมิตของ1ส่วน3 cos กำลัง 3x เมื่อ x เข้าใกล้0นะฮะก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับก็ cos 0มีค่าเท่ากับ1นะฮะเพราะฉะนั้นก้อนข้างหลังก็จะกลายเป็น1ส่วน3คูณอยู่กับ1ยกกำลัง3นะครับคิดเลขออกมาก็ได้เท่ากับ1ส่วน3ข้อนี้ก็ตอบ1ส่วน3นะครับทีนี้จริงๆแล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนใจนะครับข้อนี้เรา apply โลปิตาน2ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเรา apply โลปิตานครั้งเดียวแล้วเรามาคิดต่อจากตัวตรงนี้นะครับก็ขออนุญาตลอกนะครับจากคุณสมบัติของตรีโกณนะครับเรารู้เอาไว้ว่า sin กำลัง2บวก cos กำลัง2เท่ากับ1นะครับแล้วก็ถ้าเราเอาคุณสมบัติอันนั้นนะครับหารด้วย cos กำลัง2ทั้ง2ด้านนะครับเราก็เลยจะได้กลายเป็นtan กำลัง 2x บวก1เท่ากับ sec กำลัง 2x นะครับหรือก็คือว่า sec กำลัง 2x ลบ1เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ tan ยกกำลัง2นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าก้อนข้างบนเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นฟังก์ชัน tan กำลัง2ซะ
นะครับดังนั้นอันนี้ผมก็จะได้กลายเป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0ของ tan กำลัง 2x นะครับหารด้วย 3x กำลัง2นะครับซึ่งถ้าเกิดทำการจัดรูปนะครับก็จะได้กลายเป็นลิมิตของ sin กำลัง 2x ส่วนด้วย x กำลัง2คูณอยู่กับ1ส่วน3 cos กำลัง 2x เมื่อ x เข้าใกล้0นะครับก็ทำการเทคลิมิตเข้าไปก็จะได้กลายเป็น1ยกกำลัง2คูณอยู่กับเศษ1ส่วน3คูณอยู่กับ1ยกกำลัง2นะครับซึ่งคิดเลขออกมาก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยผมแอบคิดว่าจริงๆแล้วเราดิฟแค่เราใช้โรบิตานแค่1ครั้งก็เพียงพอนะฮะจริงๆการใช้โรบิตานต่อก็ทำได้อีกนะฮะแต่ว่าคือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้โรบิตานมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้โจทย์เนี่ยมันยากขึ้นได้นะครับก็ให้ระวังนะครับถัดมานะครับตัวอย่างอันนี้ก็หาลิมิตของ x คูณอยู่กับ e ยกกำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้ลบอินฟินิตี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลองแทนค่าลงไปนะครับมันจะอยู่ในรูปของลบอินฟินิตี้คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบอินฟินิตี้ก็จะลู่เข้าสู่0นะครับก็กลายเป็นอินฟินิตคูณ0เพราะฉะนั้นรูปฟอร์มแบบนี้ห้ามตอบเหมือนกันนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าโอเคเรายังไม่สามารถที่จะแอพพลายโรบิตานลงไปที่ตัวโจทย์อันนี้ได้นะครับเราจะต้องพยายามจัดรูปก่อนนะฮะทีนี้เราจะจัดรูปยังไงให้มันกลายเป็น0ส่วน0หรืออินฟินิตส่วนอินฟินิตนะครับก็ข้อนี้จัดรูปได้อยู่หลายแบบนะฮะก็เดี๋ยวเราเลือกทำแบบหนึ่งนะครับก็เราหาลิมิตของ x คูณอยู่กับ e ยกกำลัง x นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ลบอินฟินิตี้นะฮะก็อย่างที่เราบอกไปนะครับรูปฟอร์มอันนี้เป็นอินฟินิตคูณ0นะครับงั้นผมก็จัดรูปครับพยายามให้อยู่ในรูปของ0ส่วน0หรืออินฟินิตส่วนอินฟินิตนะครับดังนั้นผมก็ย้าย e กำลัง x ลงไปด้านล่างนะครับก็จะกลายเป็น e ยกกำลังลบ x เมื่อ x เข้าใกล้ลบอินฟินิตี้นะฮะพอจัดรูปอยู่ในฟอร์มนี้ปุ๊บลองแทนค่าดูมันก็จะอยู่ในรูปของลบอินฟินิตหารด้วย e ยกกำลังลบของลบอินฟินิตก็คือ e กำลังอินฟินิตนั่นเองนะครับซึ่ง e กำลังอินฟินิตี้ก็คือจะโตขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับก็คือเป็นอินฟินิตี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นฟอร์มนี้สามารถใช้โรบิตานได้แล้วนะครับเราก็ทำการดิฟบนดิฟล่างนะครับดิฟ x ได้1ดิฟ e กำลังลบ x ได้กลายเป็น e ยกกำลังลบ x แล้วก็อย่าลืมดิฟซ้ายด้วยนะครับก็คือดิฟลบ x นะครับก็ได้เป็นลบ1เมื่อ x เข้าใกล้ลบอินฟินิตี้นะครับทีนี้ก็ทำการจัดรูปนะครับก็จะได้กลายเป็นลิมิตของลบ e ยกกำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้ลบอินฟินิตี้นะครับทีนี้เราก็สามารถเทคลิมิตเข้าไปได้เลยนะครับเพราะเรารู้ว่าลิมิตของ e กำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้ลบอินฟินิตี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ0นะครับก็จะได้กลายเป็นลบของ0ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะฮะตัวอย่างอันถัดมานะครับก็หาลิมิตของ1ส่วนด้วย x ลบ1ลบกับ1ส่วนด้วย log x นะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าเราลองแทนค่าลงไปดูนะครับเราก็จะได้กลายเป็น1ส่วนด้วย1ลบ1นะครับก็คือ1ส่วน0ก็คือราวๆอินฟินิตี้นะครับล็อกของ1มีค่าเท่ากับ0เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวหลังก็จะกลายเป็นอินฟินิตี้อีกเหมือนกันรูปฟอร์มอันนี้ก็เป็นรูปฟอร์มที่ห้ามตอบแต่เป็นรูปฟอร์มที่ห้ามตอบแต่เรายังไม่สามารถที่จะใช้โรบิตานเข้าไปได้นะฮะดังนั้นต้องพยายามจัดรูปขึ้นมาก่อนนะครับก็หาลิมิตนะครับของ1ส่วนด้วย x ลบ1ลบกับ1ส่วนด้วย log x เมื่อ x เข้าใกล้1ด้านลบนะครับในการจัดรูปอันนี้ผมก็ทำการบวกลบเศษส่วนเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะได้กลายเป็นลิมิตของ log x ลบกับ x ลบ1หารด้วย x ลบ1คูณอยู่กับ log x เมื่อ x เข้าใกล้1ด้านลบนะครับพออยู่ในฟอร์มแบบนี้ปุ๊บผมลองแทนค่าลงไปดูนะครับข้างบนเนี่ยก็จะได้กลายเป็น log 1ซึ่งมีค่าเท่ากับ0นะครับลบกับ1ลบ1ก็คือ0เหมือนกันดังนั้นข้างบนเนี่ยอยู่ในรูปของ0ส่วนด้านล่างก็จะ converge เข้าหา0อีกเหมือนกันนะครับเพราะว่า x ลบ1ก็คือ0 log 1ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ0นะครับดังนั้นฟอร์มนี้อยู่ในรูปของ0ส่วน0เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถใช้โรบิตานได้ผมก็ทำการดิฟบนดิฟล่างนะครับซึ่งดิฟด้านบนดิฟ log x ได้เป็น1ส่วน x นะครับดิฟ x ลบ1ได้เป็น1นะครับดิฟด้านล่างนะครับมันเป็นฟังก์ชัน2ตัวคูณกันอยู่ก็เป็นใช้สูตรดิฟผลคูณนะครับก็เป็นหน้าดิฟหลังแล้วก็บวกกับตัวหลังแล้วก็ดิฟตัวหน้านะครับดิฟ x ลบ1อันนี้ได้1นะครับ
พอถึงตรงนี้ก็ทำการจัดรูปนะครับผมก็ขอทำการจัดรูปโดยการเอา x เข้าไปคูณทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะได้กลายเป็นลิมิตของ1ลบ x หารด้วย x ลบ1บวกกับ x ลบ x เมื่อ x เข้าใกล้1ทางด้านลบนะครับพอถึงตรงนี้ลองแทนค่าดูอีกครับพอเราลองแทนค่าไปปรากฏว่ามันได้กลายเป็น0ส่วนด้วยข้างล่างนะครับ x ของเราเข้าใกล้1นะครับดังนั้นx ลบ1อันนี้ก็0นะครับ x คูณอยู่กับ log x อันนี้ก็ยัง0อยู่เพราะ log x มีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะฮะดังนั้นอันนี้ก็อยู่ในรูปของ0ส่วน0ก็ทำการดิฟต่ออีกทีหนึ่งนะฮะก็เลยดิฟตัวบนดิฟตัวล่างนะครับดิฟตัวบนดิฟ1ได้0นะครับดิฟลบ x อันนี้ได้ลบ1ต่อมาดิฟตัวล่างนะครับก็ดิฟ x อันนี้ได้1นะครับดิฟลบ1ได้0ต่อมาดิฟ x คูณกับอยู่กับ log x ก็จะได้กลายเป็นหน้าดิฟหลังแล้วก็บวกกับตัวหลังนะครับดิฟตัวหน้าได้1นะฮะผมก็ไม่เขียนเพราะฉะนั้นจัดรูปอีกนิดนึงนะครับก็จะได้เป็นลบ1หารด้วย1บวกกับ1บวกกับ log x เมื่อ x เข้าใกล้1ทางด้านลบนะครับพอถึงตรงนี้ลองแทนค่าดูนะครับปรากฏว่าถ้าเราลองแทนค่าเข้าไปนะครับมันจะได้กลายเป็นลบ1ส่วนด้วย2บวกกับ0เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบลบ1ส่วน2นั่นเองนะฮะ